ปั้นพระยาศรีสัตนคราชนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครพนมอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรค่ะซึ่งในวันออกพรรษาวันนี้นะครับก็ถือว่ามีความสำคัญตรงที่ว่านอกเหนือจากจะชมความงดงามนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้ชมความสว่างไสวที่เต็มไปด้วยความศรัทธานะครับยึดมั่นนะครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเพราะว่าการไหลเรือไฟเนี่ยนอกจากจะเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทแล้วนะครับยังเป็นการบูชาพญานาคจะเป็นการขอขมาพระแม่คงคานะครับแล้วก็ตามที่ท่านประธานในพิธีได้กล่าวไว้นะครับว่าเป็นการทำให้หมดทุกข์หมดโศกด้วยแล้วก็เป็นการบริจาคทานไปในตัวด้วยนะครับผ่านทางประเพณีไหลเรือไฟนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่เราเก็บภาพเอาไว้เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีการปล่อยเรือไฟให้ไหลล่องมาตามลำน้ำโขงนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะผ่านบริเวณการจัดงานของเราด้วยนะคะซึ่งเรือไฟต่างๆนั้นก็มาจากหน่วยงานต่างๆที่ส่งเข้าประกวดนะคะมาจากอำเภอต่างๆของจังหวัดนครพนมด้วยนะครับเรียกว่าทุกอำเภอได้ร่วมสร้างสรรค์นะครับใช้เวลาอย่างมากทีเดียวในการที่จะตกแต่งเรือไฟให้มีความงดงามแล้วก็เต็มไปด้วยความหมายอันทรงคุณค่าด้วยนะครับว่าเราได้มาเห็นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงในขณะนี้จะพบว่าเรือไฟแต่ละลำนั้นมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เป็นการแสดงถึงความศรัทธาของชาวนครพนมอย่างแท้จริงมีจากอำเภอนาว่าอำเภอศรีสงครามอำเภอพลสวรรค์องค์พระพุทธในปางสมาธิประดิษฐานบนดอกบัวด้วยนะคะอำเภอนาแกก็สร้างสรรค์ด้วยดวงไฟกว่า 10,000 ดวงทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีอำเภอวังยางนะคะมีข้อความคิดถึงพ่อแล้วก็มีภาพแสดงพระราชกรณียกิจนะคะที่อยู่ในความทรงจำของประสบกนิกรชาวไทยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะคะ